สวัสดีครับผมนายวรพงศ์สัจจมพรนักศึกษาภาควิชาพละศึกษาชั้นปีที่ 4 หมู่ 1จะมาอธิบายสาธิตผู้ตัดสินกำกับเส้นในกีฬาวอลเลย์บอลในร่มซึ่งสัญญาณธงของผู้ตัดสินกำกับเส้นในกีฬาวอลเลย์บอลในร่มนั้นมีอยู่ 5 ลักษณะทั่วๆไปคือ 1. ลูกลง 2. ลูกออก 3. ลูกทัชบอล 4. ลูกโดนเสาอากาศ 5. ลูกไม่แน่ใจซึ่งแต่ละสัญญาณมีดังต่อไปนี้ท่าที่ 1 ลูกบอลลงจะปฏิบัติเมื่อลูกบอลลงอยู่ในสนามโดยการปฏิบัติคือยืนในลักษณะเท้านำเท้าตามธงถือแนบลำตัวย่อตัวลงเล็กน้อยเมื่อลูกบอลลงในสนามให้สะบัดธงชี้ไปที่เส้นพร้อมกับนำเท้าหลังมาชิดแล้วยืดตัวตรงสักประมาณ5 วินาทีแล้วค่อยลดธงลงแล้วกลับมายืนในท่าเตรียมลูกบอลออกจะปฏิบัติเมื่อลูกบอลออกนอกสนามโดยวิธีการปฏิบัติคือให้ยืนในท่าเท้านำเท้าตามเมื่อลูกบอลออกนอกสนามให้สะบัดธงขึ้นเหนือศีรษะแขนตรงค้างไว้ประมาณ5 วินาทีแล้วกลับมายืนในท่าเตรียมท่าที่ 3 ลูกทัชบอลจะปฏิบัติเมื่อฝ่ายรุกนำลูกบอลมายังฝ่ายรับแล้วฝ่ายรับทำออกโดยการปฏิบัติคือให้ยืนเท้านำเท้าตามย่อตัวลงเล็กน้อยธงแนบกับลำตัวขั้นตอนการปฏิบัติคือให้สะบัดธงมายังด้านหน้าปลายธงอยู่บริเวณหน้าอกแล้วยกมือซ้ายฝ่ามือมาทาบกับปลายธงนำเท้าหลังมาชิดกับเท้าหน้าค้างไว้ประมาณ5 วินาทีแล้วค่อยลดธงลงกลับมายืนในท่าเตรียมลูกโดนเสาอากาศจะปฏิบัติเมื่อฝ่ายรับหรือฝ่ายรุกนำบอลไปโดนเสาอากาศโดยการปฏิบัติคือให้ยืนในลักษณะเท้านำเท้าตามธงแนบลำตัวย่อตัวลงเล็กน้อยเมื่อลูกโดนเสาอากาศให้สะบัดธงขึ้นเหนือศีรษะพร้อมกับชิดเท้าหลังแล้วนำมืออีกข้างหนึ่งชี้ที่เสาอากาศค้างไว้ประมาณ5 วินาทีแล้วจึงกลับมาในยังท่าเตรียมท่าที่ 5 ลูกไม่แน่ใจจะเป็นแบบเมื่อผู้กำกับเส้นไม่แน่ใจว่าลูกนั้นลงหรือออกโดยการปฏิบัติคือให้ยืนในลักษณะเท้านำเท้าตามธงแนบลำตัวเมื่อไม่แน่ใจว่าลูกบอลลงหรือออกให้สะบัดธงขึ้นมาบริเวณหน้าอกพร้อมกับนำเท้าตามมาชิดในลักษณะมือจะค่อยเป็นลูกกากบาทค้างไว้ประมาณ5 วินาทีแล้วค่อยลดธงลงมาในท่าเตรียมสำหรับสัญญาณธงของผู้ตัดสินกำกับเส้นในกีฬาวอลเลย์บอลก็มีเท่านี้ผมขอจบการอธิบายสาธิตสัญญาณธงของผู้ตัดสินกำกับเส้นในกีฬาวอลเลย์บอลเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ